อ๋อ ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับนะ มาพบกับนกรทัพลาดคือเก่าพี่น้อง หาอยู่หากินผ่านช่องทางยูทูบนะพี่น้อง วันนี้ได้เวลาจะพาพี่น้องมาดักหนูพี่น้องนะ หาหมายยากเหลือเกินพี่น้องนะ ช่วงนี้ฤดูกาลนี้อากาศยังร้อนอยู่เลยพี่น้อง เอา ไปดูกันพี่น้อง จะมีรอยเขี่ยรอยกินหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม ไปพี่น้อง หมายเป็นป่าหญ้าคา เอ้ย หญ้าคอมมิวนิสต์ตายล่างนะ สองเซียน บรรยากาศพี่น้อง ป่าเขาแห้งแล้งแล้วพี่น้อง ไปดูกัน ถ้ามีร่องรอยแล้วก็จะดักให้ดูนะพี่น้องนะ พี่น้อง ป่าหญ้าคอมมิวนิสต์ทั้งนั้นเลยพี่น้องนะ หาที่ดักยากยากพี่น้องเลย นี่ แล้วก็มาเจอรูนี่ ไม่รู้ว่าจะมีตัวอยู่หรือเปล่านะพี่น้อง นี่นะ นี่พี่น้อง แล้วก็ใส่ไว้นะ แล้วเขามาลุ้นกันพี่น้อง เอา แล้วก็ใส่ดูพี่น้องนะ อ่ะ พี่น้อง มาใส่กันเลยครับผม นะ นี่ครับผม อ่ะ พี่น้อง หลังแรกหลังเดียวนะพี่น้อง สูตรเดิมๆ มันสำปะหลังคลุกแป้งเภสัชพี่น้องนะ แล้วก็ขออนุญาตขอตัวไปใส่ก่อนพี่น้อง หาหมายยากเหลือเกินพี่น้องเอ้ยนะ หาหมายยากจริงๆพี่น้องนะ ฤดูกาลนี้นะ โอ้โห หากินยากจริงๆหนูปีนี้พี่น้อง เอา เดี๋ยวก่อนขออนุญาตขอตัวไปใส่ก่อนพี่น้องนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง ครับผม ไป อ่ะ พี่น้อง เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์ผสมหญ้าหวานนะพี่น้องนะ เขาน่าจะปลูกหญ้าหวานไว้เลี้ยงวัวนะ เลี้ยงควายเลี้ยงวัว แล้วทีนี้หนูมันจะมารวมป่านี่หมดเลยพี่น้อง กับดักนะก่อน 10 กว่าหลัง 19 หลังดักหมดเลยพี่น้อง เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องว่าจะมีผลงานไหมเนาะ ตะวันก็เริ่มตกดินอีกแล้วพี่น้อง แต่ละก่อนดักเสร็จแล้วเร็วเนาะ พอดีน้องเขามาด้วยนะ สามคนวันนี้ นู่น นายพรานนะ วันนี้ก็ไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่า เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง ค่ำคืนนี้เนาะ จะออกมาดูนะ ตะวันก็ใกล้ลับขอบฟ้าแล้วเนาะ ใกล้ลับหลังเขาแล้วพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง ก็วันนี้ได้เวลาเนาะ แคมปิ้งดักหนูพี่น้อง เปิดฤดูกาลนะ ปิกนิกมาจากแดนไกล มาหลายคนเลยวันนี้พี่น้องเลยนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีผลงานไหมค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวไปหาข้าวหาปลากินก่อนพี่น้อง ปลาไม่มี จากแดนไกล ปลาไม่มีเขาดูเลยดิ มาละ กินเองเหรอ มานี่ข้าวเหนียวเต็มเลยนี่ มาจะกินเขาเริ่มกินเหล้า ข้าวเหนียวมาจากพิษณุโลกนะครับ พี่น้อง วันนี้ถือโอกาสมาแคมปิ้งนู่นน่ะ เอ้ย เต็มเลยพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจิ้มสะเดาพี่น้องนะ จอด เดี๋ยวเปิดแป๊บหนึ่ง ทำไมกินอร่อยขึ้น เนี่ย ผักส้มนี่พอได้อยู่ ไปเจอสะเดาแม่กันต่อคำแรก สะเดาหวานว่ะ มีหรอกสะเดาหวาน ผมไปนี่แหละ ยอดเลยพี่น้อง โซดาหวาน หวานมันขมมัน หวาน ขมปิ๊ด หลอกกันเลย กินข้าว กินข้าว เออ อยู่กระท่อมนาตัวนี้ ฮะ อยู่กระท่อมนาตัวนี้ เออ ดักหนูได้สองสามคัน แล้วเจ้ากินไหม กินข้าว บ้านนี้หายากแล้วหนู ซื้อมาก่อน หายาก เป็นเมื่อก่อนนี่ โอ้ ไม่ได้มาเดินดักเหนื่อยๆ ดอก เดินหล่อวะ ฮะ อ่ะ พี่น้อง ก็ได้เวลานะ มาก่อนจะพาไปลุ้นกับดัก ครับผม ไปดูว่าจะหมานไหมพี่น้อง ไปดูว่าจะหมานหรือเปล่า อ่ะ อ๋อ ตัวดักอะไรเนาะ โอ้ ไม่เอาเลยพี่น้อง เอา หลังแรกก็ไม่เอาแล้วพี่น้อง เอา ลุ้นกันต่อครับผม เอา พี่น้อง มาแล้วครับ หนึ่งแต้มพี่น้อง นี่ เอา คนจัดการก่อนพี่น้อง เอา พี่น้อง ตามมาต่อพี่น้อง โอ้ย มีกระดุนนี่พี่น้อง ใส่กระดูกกรอบพี่น้อง เอา มีคนปลดก่อนพี่น้อง เอา ไม่เอาเลยพี่น้อง ไม่เอา เอา ไปดูต่อพี่น้อง นี่กินนี่เลย โอ้โห ลองดู ดึงดึงไปกินพี่น้อง แต่ไม่รัดนะ เอา เอาต้นเขาแต่งใหม่ก่อนพี่น้อง อื้อหือ มันดึงไม่กินพี่น้อง กับดักมันก่อนอยู่นี่ ไปดูหลังต่อไปกันครับผม อ๋อ พี่น้อง แล้วก็ได้สองแต้มพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลุ้นตอนเช้าต่อนะพี่น้อง นอนก่อนนะ นี่ ปีนอนแล้วพี่น้อง พรุ่งนี้เช้าเนาะ ลุ้นต่อกันพี่น้องนะ มีตัวมีแต้มเพิ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เอ้า ราตรีสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะ ค่ำคืนนี้ พรุ่งนี้เจอกันแต่เช้าครับผม ไป นอนก่อนพี่น้อง โอ้ อ๋อ พี่น้อง ก็อรุณสวัสดิ์เนาะ ยามเช้าพี่น้อง มาพบกับนกรทัพราชพี่น้อง หาอยู่หากินผ่านช่องทางยูทูบนะพี่น้องนะ วันนี้จะพามาลุ้นเก็บกู้กับดักเนาะพี่น้องนะ เมื่อเช้าแล้วก็ เมื่อคืนนี่ได้ไปสองแต้ม ไม่ได้ถ่ายให้ดู เอา เดี๋ยวไปดูไปลุ้น ไปเก็บกู้กันพี่น้องนะ ว่าจะมีตัวมีแต้มไหมนะ พวกน้องก็มากันแล้วนะ ไปครับผม มากันแล้วครับ สองเสือ เมื่อคืนนี้เขาก็ได้ไปคนละสองสามแต้ม เอา ตรงไหนล่ะ ตอนนี้ หากับดักเจอไม่ดอก เมื่อคืน เมื่อวานนี่ก็ใส่เอา ใส่เอา ใส่แบบรีบๆ นะ อันนี้ เอ้ย เสียงหนูวิ่งเว้ย อุ้ย โอ้ ไม่เอาเลย รอยใครมาดึงหมาย เห็นวิ่งว่ะ ของน้องเขาโดนบ่วงพี่น้อง ดิ้นกุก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 เลย นั่น ตัวใหญ่ดู นั่น ตัวน้อย นั่น ดู เสียงร้องใหญ่เลยพี่น้อง ไม่เข้าไปดูดอก นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หนึ่งหนัง เอาไว้ไม่มี เอา ไปลุ้นกันต่อครับผม ติดตามกันต่อพี่น้อง โอ้ จะมีแต้มเพิ่มไหมพี่น้องเอ้ย เงียบกริบเลยพี่น้องเอ้ย ไม่เข้า ไม่มากินเลยครับ พี่น้อง ไม่โดนเลยครับผม โอ้ หมายหนึ่ง ว้าว พี่น้อง เรียบร้อยครับผม นี่ ไซส์ไม่ใหญ่นะพี่น้อง นะ โอ้ เดี๋ยวก่อนจัดการก่อนพี่น้อง ท้องฟ้าสางครับพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง ก็เป็นอีกหมายหนึ่งเนาะ ที่นกรดักไว้ตรงนี้นะ ตามขอบน้ำ ขอบป่าหญ้ารกๆ พี่น้อง อยู่หมายตรงนู้น นกรได้มาสองแต้มเนาะ สามแต้มพี่น้อง ได้สามแต้มทั้งเมื่อคืนด้วยเนาะ ตรงนี้นกรก็ไม่ได้มายามเนาะ เพราะว่ามันไกลกันพี่น้อง 3-4 กิโลนะ ดักไว้ตีนเขาฝั่งนู้น แล้วก็มาฝั่งนี้เนาะ ตีนเขา ก็มาไกลด้วยเลยไม่กล้ามาเนาะ มันไกล ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลงานเพิ่มหรือเปล่านะพี่น้องนะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ไปลุ้นกันเลยพี่น้อง มีผลงานเพิ่มหรือเปล่า จะจำกับดักตัวเองได้หรือเปล่า ว่าอย่างนั้นนะ จะจำกับดักได้หรือเปล่า ขอบฝั่งสระ มีแต่หินพี่น้อง มันเป็นเขานะตรงนี้นะ แต่ละคนจะจำกับดักทุกคนได้หรือเปล่าพี่น้อง อ่ะ นี่ไม้นะ ไม่เอาเลยพี่น้องเอ๋ย เอา ลุยหลังต่อไปครับผม กันต่อครับผม โอ้ มีเตรียมเลยพี่น้อง โอ้โห ไม่มาครับ รอยแทะกินหัวมันนะ แต่ไม่รัด โอ้โห เอา จัดการเก็บก่อนพี่น้อง เอา นกติดกับดักนี่พี่น้อง โอ้ ไปไม่ได้ นี่ เอา ดูกันพี่น้อง นกมันโดนกับดักพี่น้อง เนาะ เขาจะปล่อยไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อ เองจะเอาหนูเนาะ ดันนกมาโดนกับดักไป ไปแล้วพี่น้อง อู้ ไปแล้ว เนาะ เออ ดักหนู นกก็มาโดนพี่น้องเอ้ย นะ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง อ่ะ อู้ พี่น้อง มองไปแต่ไกลเลยครับผม นี่ ว้าว เพิ่มแต้มแล้วพี่น้อง เอา ไซส์น้อยๆ นะพี่น้อง มีตูนะ รุ่นนี้ เอา เดี๋ยวปลดกันพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวมาปลดกันจักหลังหนึ่งพี่น้อง นะ โอ้ย ทั้งคืนเลย เพิ่งได้ปลดตัวเดียวพี่น้อง เนาะ เออ โอ้ย เหยื่อมันสับพี่น้องนี่ มันสับพี่น้อง เอ้า ได้ปลดแล้วพี่น้อง ตัวก็ไม่ค่อยโตนะพี่น้องนะ นี่ รุ่นกระดูกกรอบพี่น้อง เอา เท่าแขนนี่พี่น้อง นะ รุ่น 7-8 ตัวโล เอา เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันพี่น้อง เผื่อมีแต้มเพิ่มสักตัวนะพี่น้อง โอ้ เมื่อคืนนี้ก็ได้แค่สามแต้มนะ แล้วเก็บกู้ฝั่งนู้นได้แต้มหนึ่ง เมื่อคืนได้สอง เก็บกู้ฝั่งนู้นได้แต้มหนึ่ง เป็นสาม นี่อีกแต้มหนึ่ง เป็นสี่พี่น้อง ไม่รู้จะเพิ่มแต้มหรือเปล่า ตัวเล็กมากเลยพี่น้องเนาะ หนูใหญ่ไม่ทันคนกินนะพี่น้องนะ ปีนี้นะ ไปลุ้นหลังต่อไปพี่น้อง ต่อพี่น้อง เหลือประมาณสองสาม สองหลังเนาะพี่น้องนะ อุ้ย พี่น้อง อู้ เอา ได้แล้วพี่น้อง เห็นตัวแล้ว ไอ้ตัวใหญ่ เห็นตัวแล้วครับผม นี่ โอ้ย แต่ก็ไม่ตัวเท่าไหร่นะ แต่ก็มีแต้ม มีแต้มพี่น้องนะ แข็งเกิ่งดึงพี่น้อง เอา นี่ครับผม เดี๋ยวมาปลดกันนะ มาปลดกันดีกว่าพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวมาปลดกันพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ก็มีไซส์เพิ่มขึ้นมาอยู่พี่น้อง ไซส์ใหญ่อยู่นะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ไซส์ใหญ่อยู่ตัวนี้ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เพิ่มไซส์ขึ้นมาอีกนิดนึงพี่น้อง เหลือหลังเดียว เดี๋ยวไปลุ้นกันพี่น้อง ไปครับผม เดี๋ยวก่อน ไปลุ้นกันพี่น้อง หลังเดียวสุดท้าย อยู่ตรงไหนหนู อยู่ตรงไหนหนู จำได้ไหมหนู จำได้ไหมหนู มีไหมพี่น้อง หรือว่าหลังนั้นหลังสุดท้ายแล้ว ไหนล่ะ เอ้า นครไม่ได้หมายอีก เอ้า เดี๋ยวไปตามหาก่อนพี่น้อง นครจำได้อยู่ว่ามีหลังเดียว เอ้า นี่เปิดให้ดูพี่น้อง เอาพี่น้อง ก็ได้เวลามาสรุปผลงานพี่น้อง สุดห้าแต้มพี่น้องนะ อันนี้ตัวสุดท้ายนะ ห้าแต้ม ดู มินิก็มาพี่น้องเอ้ย นะ ใส่กระดูกกรอบยังว่าน้อยแล้ว อันนี้มินินะ มินิก็มาพี่น้องนะ กับดักละก่อนนะพี่น้อง ดักไว้ฝั่งนู้นหายสองหลัง มีคนส่องพี่น้อง มีไฟส่องนะ หายไปสองหลัง แต่ว่าเราก็ไม่ได้กล่าวถึงในคลิปตอนนั้นเนาะ แล้วก็ตรงนี้หายหลังหนึ่ง อันนี้สงสัยละก่อนจะลืมเองพี่น้อง ดักแล้วลืมหมายไว้ เห็นไหม การหมายก็เป็นเรื่องที่ดีนะพี่น้อง เราจะได้จำได้ แต่ว่าการหมายฝั่งนู้นหมายไว้ เขามาส่อง เขาเจอเขาก็เก็บ ไม่รู้ได้หนูไม่ได้หนูเขาก็เก็บพี่น้องเนาะ แล้วก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเขาไม่ซื้อเอา ถ้าติดหนูก็ทำไมไม่เอาแต่หนูไป คนอื่นเขาจะได้มีอุปกรณ์ไว้หาอยากหากินต่อเนาะ โอ้ย ไม่เข้าใจจริงพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้เนาะ ห้าตัวห้าแต้มพี่น้องนะ ก็จะประมาณนี้นะ การหาอยู่หากินมีได้ก็ไม่ได้เนาะ ก็ถึงเวลาเนาะ ล่ำลาพาจากพี่น้องเนาะ แต่เพียงแค่นี้ โอกาสหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง พบกับนครทัพลาบเหมือนเดิมนะ ครับผม สวัสดีครับ